สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมที่กำลังดูคลิปนี้นะครับแต่แน่นอนเลยว่าวันนี้นะฮะก็มาเจอกับชินแล้วนะฮะชินต้องมีเคล็ดลับตัวใดตัวหนึ่งนะฮะมาบอกต่อหลายคนเลยนะฮะส่วนวันนี้นะครับผมชินเอาเคล็ดลับสำหรับคนอยากผอมนะครับผมคนอยากฟิตแอนด์เฟิร์มนะฮะสำหรับคนที่มีน้ำหนักเยอะๆอยากที่จะลดน้ำหนักอยากที่จะควบคุมอาหารนะฮะต้องดูที่นี้เลยนะครับเพราะว่าชินเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่กินจุกกินจิตเหมือนกันกินพวกอาหารจังฟู้ดนะครับผมอาหารขยับพวกหมูกระทะพวกบุฟเฟ่อะไรเงี้ยครับผมกินเป็นประจำเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากินบ่อยๆแล้วก็จะอะไรขึ้นน้ำหนักขึ้นนะครับผมมีหน้าท้องนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยชินก็ยังฟิตยังเฟิร์มอยู่นะฮะชินเป็นคนกินจุกจริงๆนะแต่ว่าชินมีตัวช่วยดีๆนะครับผมนั่นคือเจ้าตัวนี้แทนนี่เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราเอเทนนั่นเองนะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าตัวนี้นะฮะเป็นเคล็ดลับของชินแล้วก็เป็นเคล็ดลับของเพื่อนหลายคนเลยนะฮะรอบข้างชินนี่แหละนะเขาก็กินกันเพราะว่าชินได้แนะนำสำหรับให้กับเขากินไปนะตัวนี้มันดียังไงหนึ่งเลยนะครับผมมันจะช่วยบล็อกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแป้งนะฮะน้ำตาลนะครับผมแล้วก็ไขมันนะฮะสองนะครับมันจะช่วยให้เรานะครับผมลดความอยากสำหรับการกินอาหารนั่นเองนะฮะสามนะครับผมมันจะทำให้หุ่นของเรานะครับผมฟิตแอนด์เฟิร์มแล้วก็ดูเพียวดูกระชับนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่คิดว่ากินตัวนี้แล้วนะครับผมเลิกกินแล้วนะฮะมันจะกลับมาอ้วนนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับผมมันจะช่วยควบคุมน้ำหนักอย่างดีคุณผอมแล้วนะฮะคุณก็ไม่กลับมาอ้วนอีกมันไม่เกิดการโยโย่เอฟเฟกต์อย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยมันมีเลขที่ยอมรับการจดแจ้งเรียบร้อยนะครับผมมีออยแล้วก็มี GMP นะครับผมถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดูนี่นะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมปลอดภัยหายห่วงกินแล้วไม่ตายแน่นอนนะครับผมถ้ากินแล้วตายก็มาฟาดหัวได้เลยยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับเคล็ดลับคนอยากผอมอยากหุ่นดีนะครับผมต้องตัวนี้เลยนะครับผมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราเอกนั่นเองครับที่ขอตัวไปแล้วบ๊ายบาย